به وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله سبحانه وتعالى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وقال الله تبارك وتعالى من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون قابل احترام بزرگوں دوستوں اور بھائیوں، یہ دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے سب فانی ہے، ختم ہونے والی ہے، اس کا کوئی بقا نہیں ہے، باقی صرف اللہ کی ذات ہے۔ ہم جتنے اس دنیا میں ہیں سب کو یہاں سے روانہ ہونا ہے، لیکن یہ معلوم نہیں کہ کون آگے جائے گا کون پیچھے، جانا سب کو ہے۔ چونکہ یہ دنیا فانی ہے، اس کا بقا نہیں، اس میں کوئی بھی رہ نہیں سکتا، اور اس دنیا میں رہنے والوں کو اللہ یہاں ہمیشہ کے لیے نہیں بھیجا، ہمیشگی کا جگہ نہیں ہے۔ ہزاروں مخلوقات ہیں اس دنیا میں، بعض تو ختم ہو جائے گا، نہ ان کا حساب ہے، نہ کتاب، نہ پیشی ہوگی، نہ حاضری، جیسا کہ درخت ہے، پتھر ہے، جانور جتنے ہیں سب کی پیشی ہے، اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے۔ دنیا میں جس پر کوئی ظلم کی ہو، تعدی کیا ہو، تو اس سے بدلہ لیا جائے گا قیامت کے دن، اور پھر ان سے کہا جائے کہ مٹی ہو جاؤ، مٹی ہو جائے گا۔ صرف ثقلین کے یعنی انسان اور جنات کے، اس کو مٹی نہیں بنایا جائے گا، ان کا حساب ہوگا اور جزا اور سزا بھگتنا ہوگا۔ ایمان ہے، عمل صالحہ ہے، تو آخرت میں ان کو بدلہ ملے گا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مغفرت کا فیصلہ سنایا جائے گا، اور ہمیشہ کے لیے ان کو جنت میں بھیجا جائے گا۔ اور اس غلائن میں سے جن کے پاس ایمان نہ ہو اور عمل صالح نہ ہو، ان کو بھی بدلہ دیا جائے گا۔ وہ بدلہ کس سے دیا جائے گا؟ جہنم سے بدلہ دیا جائے گا۔ جن کے پاس ایمان بالکل نہ ہو وہ تو ہمیشہ جہنمی ہوگا۔ ہاں، یہ دنیا بدلہ لینے دینے کی جگہ نہیں ہے، بلکہ یہ دنیا تو کمائی کرنے کی جگہ ہے۔ اپنی ایمان اور عمل صالحہ کو کمائی کر لو، جس کے لیے اللہ تعالیٰ انبیاء کرام علیہ السلام کو بھیجتے تھے کہ ایمان کو ٹھیک کرے، اعمال کو ٹھیک کرے، پھر آخرت کی سفر کرے۔ یہی ایک مقصد ہے اس دنیا سے، کھانا پینا یہاں کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ بڑھیا کھانا، بڑھیا پہننا، بڑھیا رہن سہن کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ہمیں آپ کو نہیں بھیجا۔ ایمان اور عمل کو سیکھنے کے لیے، حاصل کرنے کے لیے، بنانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو اس دنیا میں بھیجا ہے۔ اس لیے میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، ہر وقت، ہر دم، ہر گھڑی، صبح و شام 24 گھنٹے اس کے فکر میں رہنا چاہیے کہ میرا ایمان بن جائے، میرا عمل ٹھیک ہو جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ พี่น้องและอุโสที่มีเกียรติทั้งหลาย ดุนยาคือสถานที่แห่งความเสียหาย
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกดุนยาจะต้องเสียหายไม่มีสิ่งใดที่จะคงอยู่อย่างถาวรได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นมัคลูกสิ่งที่ถูกสร้างอัลลอฮฺตะอาลาได้ตัดสินแล้วว่าจะต้องเสียหายผู้ที่จะคงอยู่อย่างถาวรก็คือญาติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้นในบรรดาสิ่งถูกสร้างมีสิ่งถูกสร้างบางประเภทบางชนิดที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาแล้วและเมื่อถึงกำหนดของพระองค์มันก็จบสิ้นไปและไม่มีการสอบสวนไม่มีการซักถามไม่มีการที่จะต้องไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งถูกสร้างเหล่านั้นได้แก่ต้นไม้ได้แก่หินดินทรายสัตว์ต่างๆที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมาวันกิยามะห์มันไม่ต้องถูกสอบสวนไม่ต้องมีการตอบแทนไม่ต้องมีการลงโทษอัลลอฮฺตะอาลาสั่งให้มันกลายเป็นดินเพียงสิ่งถูกสร้างสองอย่างนะครับมัคลุกสองประเภทก็คือซากอไลนีมนุษย์และจินที่จะต้องได้รับการสอบสวนที่จะต้องถูกสอบสวนและมีการตอบแทนเมื่อจากโลกดุนยาไปแล้วไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับบุคคลที่มนุษย์ที่ใช้ชีวิตในโลกดุนยาเขามีอีมานพยายามกับอีมานพยายามกับอามาลุสซอลิฮะห์เมื่อวันที่เขาจะต้องไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับอีมานของเขาด้วยกับการปฏิบัติดีของเขาอัลลอฮฺตะอาลาก็จะตอบแทนผลตอบแทนที่ดีให้และอัลลอฮฺตะอาลาได้เตรียมญันนะห์สวนสวรรค์ไว้ให้กับเขาแต่สำหรับบุคคลที่เขาไม่ได้มีอีมานไม่ได้พยายามกับอามาลุสซอลิฮะห์ไม่พยายามในการทำความดีก็จะต้องถูกตอบแทนถูกสอบสวนเช่นเดียวกันแต่ผลตอบแทนของเขาคือการลงโทษสิ่งตอบแทนสำหรับพวกเขาคือญะฮันนัมนรกที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เตรียมไว้ถ้าหากว่าคนที่ไม่มีอีหม่านเลยก็จะต้องอยู่ในนรกตลอดกาลฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายชีวิตในโลกดุนยาซึ่งเราทุกคนตระหนักเราทุกคนมั่นใจว่าเป็นสถานที่ที่จะต้องเสียหายไม่มีสิ่งใดคงอยู่อย่างถาวรฉะนั้นความสุขในโลกดุนยาการเป็นอยู่ที่ดีอาหารการกินที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าพาหนะสิ่งต่างๆที่มันหรูหราสิ่งต่างๆที่มันสวยสดงดงามล้วนแล้วแต่จะต้องเสียหายไม่มีสิ่งใดที่จะจีรังยั่งยืนนะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สถานที่ในดุนยาเนี่ยเป็นสถานที่แห่งการพยายามนะเป็นสถานที่แห่งการพยายามเป็นสถานที่แห่งการขวนขวายสิ่งที่มนุษย์จะต้องขวนขวายและพยายามในเรื่องของก็คืออีหม่านและการปฏิบัติอามัลที่ดีนะเพื่อกลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่อัลลอฮ์ตะอาลาพอพระทัยนะได้รับความสำเร็จนะเมื่อกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งทุกคนจะต้องกลับไปนะจะช้าหรือเร็วทุกคนจะต้องจากโลกดุนยานี้ไปไม่มีใครอยู่อย่างถาวรอย่างแน่นอนในโลกดุนยาमेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया में सिर्फ इसीलिए तशरीफ लाते थे और इसी एक मकसद के साथ अल्लाह ताला उनको भेजते थे हर नबी के दुनिया में आने का मकसद यही है चूँकि आखिरत की कामयाबी आखिरत की बहबूदी और आखिरत में नजात इसी पर बिना है ईमान और आमाल पर बिना है ईमान और आमाल ठीक हो गया तो उसके हमेशा हमेशा के लिए ज़िंदगी बन गया और ईमान और आमाल ठीक नहीं हुआ
اس کو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی وہ ناکام ہو گئے، برباد ہو گیا۔ اس لیے میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، یہ بہت اہم چیز ہے، اہم بنیاد ہے ہر ایک کے لیے، ہر ایک کے لیے اہم بنیاد ہے، ہر انسان کے لیے، چاہے وہ جہاں کے بھی رہنے والا کیوں نہ ہو، چاہے وہ جس طبقہ کا کیوں نہ ہو، غنی ہو، فقیر ہو، مالدار ہو، فیکٹری والے ہو، وظیفہ والے ہو، زمیندار ہو، جو بھی ہو، ان کے لیے یہ ضروری بات ہے، ضروری بنیاد ہے، وہ اپنے ایمان کو ٹھیک کر لے، اپنے اعمال صالحہ کو ٹھیک کر لے۔ ہاں، کالے ہو، برے ہو، اس ملک میں رہنے والے ہو، باہر کی کسی ملک میں رہنے والے ہو، جو بھی ہو، چونکہ دنیا کے جتنے اسباب انسان کو حاصل ہوتی ہے وہ یہی رہ جاتے ہیں، کوئی بھی ایک ذرہ بھی ان کے ساتھ نہیں جاتے ہیں، یہاں کا مال یہی رہ جائے گا، یہاں کی دولت یہی رہ جائے گی، یہاں کا عہدہ یہی رہ جائے گا۔ ہاں، کوئی بھی ساتھ نہیں جائے گا، خالی ہاتھ یہاں سے روانہ ہونا ہوگا۔ لیکن ظاہر میں تو ہم دیکھیں گے وہ لوگ، یہ بندہ خالی ہاتھ جا رہا ہے، لیکن خالی ہاتھ نہیں، ان کے ساتھ ان کے زندگی کا عمل بھی ساتھ جا رہے ہیں، دل کے عقیدہ جو ہے وہ بھی ساتھ جا رہے ہیں۔ ہاں، یعنی اس کا یقین کس پر تھا، اس کا بھروسہ کس پر تھا؟ اسباب پر اس کا بھروسہ تھا یا تو رب الاسباب پر اس کا بھروسہ تھا؟ وہ اپنے کامیابی کس میں ڈھونڈتے تھے، اسباب میں یا رب الاسباب میں؟ یہ یقین ہے، جو لوگ اسباب کو بنانے والے کی طرف متوجہ رہتے ہیں، ان کے زبان پر بھی یہ ایک کلمہ آسان ہو جاتا ہے، اور ان کے دل میں بھی اس کا بیٹھنا آسان ہو جاتا ہے۔ ہاں، بنانے والے کی طرف اگر نظر ہو، بنانے والا کون ہے؟ اللہ، اللہ ہی بنانے والا، اس کی طرف اگر اللہ کی طرف اگر کسی کا نظر ہو تو ایمان کلمہ اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے، اور آسانی سے بے شعوری طور پر ان کے دل میں ایمان بیٹھ جاتے ہیں، اور ان کے یقین کو اللہ پر پختہ بنا دیتے ہیں، اسباب سے متاثر نہیں ہوتا۔ ہاں، اسباب کی طرف دیکھتے تو ہے، لیکن اس کو خالق حقیقی ہونے کی نظر سے نہیں دیکھتے، بلکہ اسباب کو اسباب کی حیثیت سے دیکھتے ہیں۔ یہ بنا ہوا ہے، یہ خود پیدا نہیں ہوا، اس کو اللہ تعالیٰ نے بنایا، اور اس میں جتنے طاقتیں اور تاثیرات ہم کو نظر آتا ہے، یا تو لوگ بتلاتے ہیں، یہ تاثیر بھی اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہے گا تو وہ تاثیر کا ظہور ہوگا، اللہ تعالیٰ نہیں چاہے گا تو تاثیر کا ظہور نہیں ہوگا۔ ہاں، ابراہیم علیہ السلام کے سامنے آگ کا ایک بہت بڑا نقشہ انہوں نے کھڑا کیا، خوفناک نقشہ۔ ابراہیم علیہ السلام گھبرائے نہیں، بالکل اطمینان،
اور اپنے اندر کے حالت کو ظاہر کر دیا کہ حسبی اللہ، اللہ ہی میرے لیے کافی ہے۔ کیا گمان ہے تم لوگوں کا کہ تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ آگ کے ذریعے سے مجھے جلا دو گے؟ نہیں، اگر اللہ چاہے گا تو پھر آگ مجھے جلا سکتی ہے، اگر نہیں چاہا تو آگ مجھے جلا نہیں سکتا۔ حسبی اللہ، اللہ کافی ہے۔ تو میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، ابراہیم علیہ السلام اس سے پہلے بھی رب کو ڈھونڈتے تھے، اور رب کو ڈھونڈنے کے سلسلے میں جو راستہ انہوں نے اختیار کیا تھا اس میں کامیاب ہو گئے۔ ستارہ دیکھا، کہتے کہ سب سے اوپر ہے، ہو سکتا ہے کہ یہی رب ہے۔ تھوڑے دیر کے بعد وہ غروب ہو گیا، کہتے کہ جو آتا ہے جاتا ہے، جو ختم ہوتا ہے وہ رب نہیں ہو سکتا۔ چاند نکل آئی، دیکھا کہ ستارہ سے بڑا ہے، کہتے کہ ہو سکتا ہے رب ہے، لیکن وہ بھی آہستہ آہستہ ختم ہو گیا، ڈوب گیا۔ کہتے کہ وہ بھی رب نہیں ہو سکتا، جس کا اختتام ہے وہ رب نہیں ہو سکتا۔ سورج نکل آئی، دیکھا کہ بہت بڑا ہے، اس کی کرن بھی بہت پھیلا ہوا ہے، کہتے کہ ہو سکتا ہے یہی ہے۔ شام ہوا تو سورج بھی ڈوب گیا، کہتے کہ کوئی بھی رب نہیں ہے، رب بننے کے قابل نہیں۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ رب کو ڈھونڈنے کا راستہ اختیار کیا تھا اور کامیاب ہو گئے، لہذا آگ نے اس پر کوئی اثر نہیں کر سکا، متاثر نہیں کر پایا، گھبرایا نہیں۔ یقین اللہ تعالیٰ کے ذات پر، اللہ تعالیٰ کے ذات پر جس کا یقین ہوتا ہے، اللہ پر جس کا بھروسہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جاتے ہیں۔ خود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے وہ اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ایمان سیکھا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے دماغ دیا ہے، دماغ سے سوچو، قرآن اور حدیث کے روشنی میں سوچو۔ اگر قرآن اور حدیث کے علم نہ ہو تو علماء سے پوچھو، جن کو قرآن اور حدیث کے علم ہے ان سے پوچھو، پھر اپنے سوچ میں تبدیلی لاؤ، اپنے یقین میں کوئی کمی ہو تو اس کو دور کر دو، تبدیلی لاؤ، پھر جا کے ایمان صحیح بنے گا۔ ایمان اگر صحیح بنا تو ایمان خود آپ کو اعمال کی طرف راستہ دکھلائے گا۔ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายบรรดานบีอัมบิยะอะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลามที่ท่านเหล่านั้นได้ถูกส่งมาเป้าหมายเพียงเป้าหมายเดียวก็คือการพยายามให้มนุษย์มีอีหม่านที่ถูกต้องเรียกน้องมนุษย์มาสู่การมียะกีนการเชื่อมั่นการมีอากีดะห์การยึดมั่นที่ถูกต้องและเชิญชวนเรียกร้องมนุษย์มาสู่การปฏิบัติอามัลที่ถูกต้องนั่นคือการพยายามของพวกท่านเหล่านั้นฉะนั้นมนุษย์คนใดในยุคสมัยใดก็ตามที่เขาได้เปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตของเขาพยายามกับอีมานมีอีมานมียะกีนมีอากีดะห์ที่ถูกต้องซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่จะนำบุคคลคนหนึ่งนำมนุษย์คนหนึ่งไปสู่การดำเนินชีวิตตามความต้องการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเมื่อคนคนหนึ่งเขาพยายามกับอีมานคำพูดของเขาพูดถึงเรื่องอีมานความคิดของเขาคิดในเรื่องของอีมานทุกวันที่เขาพูดทุกวันที่เขาฟังทุกวันที่เขาคิดเรื่องอีมานเข้าไปสู่หัวใจของเขามันมั่นคงอยู่ในหัวใจของเขาจนกระทั่งหัวใจของเขานั้นเต็มไปด้วยอีมานยะกีนที่ถูกต้องและสมบูรณ์เมื่อมีอีมานที่ถูกต้องแล้วมียะกีนที่ถูกต้องแล้วอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่มีความสามารถมักลุกไม่มีความสามารถอัสบาบต่างๆทั้งหมดในสายตาของคนที่มีอีมานที่สมบูรณ์คนที่มีอากีดะห์มียะกีนที่ถูกต้องสมบูรณ์
ในสายตาของพวกเขาเขาจะไม่เห็นค่าไม่เห็นความสำคัญจะไม่เห็นถึงการมีความสามารถใดๆในมัคลูกหรือในอัสบับใดๆก็ตามนะเขาจะไม่เห็นเลยว่ามันมีความสามารถเขาจะเชื่อมั่นว่าอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถเบื้องหลังสิ่งถูกสร้างทั้งหมดแม้ว่าจะเห็นว่ามันมีตะซีดมันมีผลสะท้อนมันมีผลนั้นผลนี้เกิดขึ้นจากตัวมันแต่จริงๆแล้วผู้ที่ใส่บรรจุใส่สิฟัตเน้นเข้าไปในสิ่งที่ถูกสร้างนั้นคืออัลลอฮฺตะอาลามัคลุกใดไม่สามารถให้โทษได้มัคลุกใดไม่สามารถจะให้คุณให้ประโยชน์ได้ถ้าหากอัลลอฮ์ไม่ประสงค์ผู้ที่ประสงค์ที่จะให้เกิดโทษหรือให้เกิดประโยชน์เกิดคุณนั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่มีอีมานมียักีนที่ถูกต้องอะกีดะห์ที่ถูกต้องเขาอาจจะมองอัสบับจะเห็นอัสบับแต่ว่าเขาไม่ได้ยึดมั่นกับอัสบับเขาจะเชื่อมั่นว่าอัสบับก็คือมัคลุกหนึ่งที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมาอัสบับคือมัคลุกหนึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยไม่ว่าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์เป็นเกียรติยศนะจะเป็นคนที่ประกอบอาชีพการงานใดๆก็ตามสิ่งเหล่านั้นคือมัคลุกคือสิ่งถูกสร้างส่วนการพยายามกับเรื่องอีมานที่กล่าวถึงเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของทุกๆคนไม่ว่าเขาจะเชื้อชาติใดภาษาใดจะอยู่ในประเทศนี้ในเมืองนี้หรือจะอยู่ในประเทศอื่นเมืองอื่นจะเป็นคนสีผิวใดนะผิวขาวผิวค้ำจะเป็นคนยากจนจะเป็นคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีจะรับราชการจะเป็นเจ้าของบริษัทจะเป็นเจ้าของโรงงานจะเป็นเกษตรกรไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามหน้าที่ของทุกๆคนคือการพยายามกับอีมานการพยายามกับยะกีนการพยายามกับอะกีดะห์เชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้นกะลิมะห์แห่งอีมานออกมาจากปากของผู้ที่มีอีมานและการเชื่อมั่นต่อสิ่งนั้นบรรจุเข้าไปสู่หัวใจเมื่ออีมานที่สมบูรณ์อีมานที่ถูกต้องเกิดขึ้นในหัวใจของบุคคลใดแล้วเบื้องหน้าของเขาอัสบับใดๆมาอยู่เบื้องหน้าของเขาเขาไม่มีความหวั่นไหวไม่มีความเกรงกลัวท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามนะผู้ที่มาพูดเรื่องอีมานพยายามเรื่องอีมานทุกๆนบีทุกๆรอซูลพูดถึงเรื่องอีมานเรียกร้องสู่อีมานเรียกร้องสู่อากีดะห์การยะกีนที่ถูกต้องจนความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจของพวกเขามัคลุกไม่มีความสามารถใดๆเลยในสายตาของพวกเขาเบื้องหน้าของท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามกองไฟกองใหญ่มหึมาที่ถูกจุดขึ้นเพื่อที่จะโยนนบีอิบราฮิมเข้าไปในไฟกองใหญ่นั้นแต่ในหัวใจของนบีอิบราฮิมไม่ได้มีความหวาดหวั่นเลยไม่มีความกลัวใดๆเลยในหัวใจของท่านสิ่งที่ออกมาจากปากของท่านฮัสบิยัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาพอเพียงสำหรับฉันอัลลอฮ์คือผู้สร้างอัลลอฮ์คือผู้กำหนดอัลลอฮ์ตะอาลาคือผู้ที่ใส่สิฟัตต่างๆเข้าไปในมัคลุกไฟข้างหน้านี้ไม่มีความสามารถใดๆซึ่งก่อนหน้านั้นพี่น้องทั้งหลาย ท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามนะเห็นดวงดาวในอัลกุรอานอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้นบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเห็นดวงดาวนบีอิบราฮิมก็กล่าวว่านี่คือรอบของฉันมันมีแสงสว่างนะมันปรากฏขึ้นมาแต่เมื่อระยะเวลาหนึ่งผ่านไปดวงดาวลับหายไปท่านนบีอิบราฮิมกล่าวว่านี่ไม่ใช่พระเจ้าอย่างแน่นอนพระเจ้าจะต้องคงอยู่เป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจะลับหายไปหลังจากนั้นดวงจันทร์ปรากฏขึ้นมาดวงจันทร์ขนาดใหญ่กว่าดวงดาวมีแสงสว่างท่านกล่าวว่านี่คือรอบของฉันแต่เสร็จแล้วระยะเวลาผ่านไปดวงจันทร์ก็โคจรจนกระทั่งลับขอบฟ้าไปท่านกล่าวว่านี่ก็ไม่ใช่พระเจ้าของฉันเช่นเดียวกันรุ่งเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นมาขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์ขนาดใหญ่กว่าดวงดาวมีแสงสว่างมากกว่าดวงจันทร์และดวงดาวท่านนบีอิบราฮิมกล่าวว่านี่คือพระเจ้าของฉันนี่คือผู้อภิบาลของฉัน
แต่เมื่อถึงเวลาเย็นดวงอาทิตย์นี้ก็รับขอบฟ้าไปหายไปเช่นเดียวกันท่านนบีอิบราฮิมกล่าวว่านี่ไม่ใช่พระเจ้าของฉันอย่างแน่นอนพระเจ้าจะต้องไม่รับหายไปไหนนะแล้วท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามก็กล่าวว่าอินนีวัจญะตุวัจฮีลิลลาซีฟะตรัสสมาวาติวัลอัรฎฉันขอผินหน้าของฉันตัวของฉันไปสู่ผู้สร้างฟ้าและแผ่นดินนะการเชื่อมั่นการยะกีนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวการยะกีนอะกีดะห์ที่สมบูรณ์ในหัวใจของท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามจึงไม่มีความหวาดหวั่นไม่มีความเกรงกลัวต่อมักลุกใดๆทั้งสิ้นและสิ่งนี้แหละนะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายที่อัลลอฮฺตะอาลาสัญญาด้วยพระองค์เองว่าบุคคลใดที่เขามอบหมายต่ออัลลอฮฺตะอาลาเป็นที่พอเพียงสำหรับเขาบุคคลใดที่มอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่พอเพียงสำหรับเขาलंबी हो जाती है बोरिंग जाती है भूल जाती है मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों आज तक इस दुनिया में जो कुछ हुआ है सबको अल्लाह ताला ही ने किया और मौजूदा ज़माने में जो हो रहा है वो भी अल्लाह ताला ही कर रहे हैं और आइंदा जो कुछ होगा वो भी अल्लाह ताला ही करेगा। किसी मखलूक का उसमें कोई दखल नहीं है। इस यकीन को अपने दिल में जगह देने का नाम है ईमान। आज तक क्या हुआ, अल्लाह ताला ने आसमानों को बनाया, ज़मीनों को बनाया, पहाड़ को अल्लाह ताला ने ज़मीन पर रखा, चांद सूरज सब कुछ अल्लाह ताला ही का बनाया हुआ है। दुनिया में जितने मखलूक है सबको अल्लाह ताला ही ने बनाया। ये दरख्त, ये समंदर, ये चरंदा परिंदा सब अल्लाह ताला ही ने बनाया। इस यकीन का नाम है ईमान। सब कुछ अल्लाह ताला ने किया, अल्लाह ताला ही ने किया और अल्लाह के अलावा किसी ने कुछ भी नहीं किया। พี่น้องทั้งหลายนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในอดีตจนถึงปัจจุบันให้เราเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นด้วยอำนาจความสามารถและประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้มันกำลังเกิดขึ้นด้วยกับประสงค์โดยกับอำนาจความสามารถของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้นและทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตมันก็จะต้องเกิดขึ้นได้ด้วยกับอำนาจความประสงค์และความสามารถของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้นนะไม่มีมักลุกใดๆไปมีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะนี่คืออีหม่านยะกีนที่เราจะต้องพยายามปลูกฝังพยายามนำมาสู่หัวใจของเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมานี้อัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่สร้างชั้นฟ้าอัลลอฮฺตะอาลาผู้ทรงสร้างด้วยกับอำนาจของพระองค์ผืนแผ่นดินอัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมาด้วยกับอำนาจของพระองค์นะขุนเขาภูเขาต่างๆอัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างขึ้นมาอัลลอฮฺตะอาลานำมันมาวางตั้งงานไว้บนผืนแผ่นดินก็ด้วยอำนาจของพระองค์ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวอัลลอฮ์สร้างขึ้นมาด้วยกับประสงค์และอำนาจของพระองค์สิงสารสัตว์ต่างๆนะทั้งสัตว์มีปีกสัตว์ในป่าสัตว์ต่างๆทั้งหมดอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างขึ้นมาด้วยอำนาจของพระองค์นะทะเลนะทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างขึ้นมาด้วยอำนาจของพระองค์สิ่งเหล่านี้นะมันคืออีหม่านยะกีนที่เราจะต้องปลูกฝังเราจะต้องพยายามพูดพยายามคิดพยายามฟังอยู่นะตลอดเวลาว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างและอัลลอฮ์เป็นผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาด้วยกับอำนาจและด้วยความประสงค์ของพระองค์ आसमान अल्लाह ताला ने बनाया और इसका तोड़ने वाला भी अल्लाह ताला है। अल्लाह के अलावा कोई इसको तोड़ नहीं सकता।
ज़मीन को अल्लाह ताला ने बनाया, इसको फोड़ने वाला भी अल्लाह ताला है। अल्लाह के अलावा उसको कोई फोड़ नहीं सकता। समंदर का अल्लाह ताला ने बनाया और इसको सुखाने वाला भी अल्लाह ताला है। अल्लाह के अलावा कोई भी इस समंदर को सुखा नहीं सकता। मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, सूरज को अल्लाह ताला ने बनाया, उसका चलने के लिए एक मुआयन रास्ता बना दिया और वो सूरज उगता है उसी अपने मुआयन रास्ता पर चलता है। हर रोज़ के लिए, हर दिन के लिए उसका चलने का रास्ता अलग अलग है। इसी तरह 365 दिन तक वो अलग अलग रास्ते से चलते हैं। इसका खिलाफ करने की कोई इख्तियार उसमें नहीं है, हिम्मत सूरज में नहीं है। वश्शम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम। इज़ा समाउ शक़्क़त। मेरे मोहतरम दोस्त और बुजुर्गों, इसी तरह चाँद को अल्लाह ताला ने बनाया, उसके लिए अल्लाह ताला ने रास्ता मुकर्रर किया। न चाँद के लिए ये इख्तियार है कि वो अपने रास्ते से हट जाए, न सूरज के लिए इख्तियार है कि अपने रास्ते से हट जाए, चूँकि ये अल्लाह ताला के कुदरत हुक्म के ज़रिए से अल्लाह ताला अपने कुदरत के ज़रिए से इस पर कंट्रोल रखा है। पहाड़ बहुत मजबूत है, हम देखते हो हिलते नहीं, लेकिन कोई आदमी उसको हिला नहीं सकता। लेकिन जब से अल्लाह ताला चाहेगा इसको ज़र्रात के बराबर करके उसको उड़ा देगा। वतरल जिबाल तहसबुहा जामिदा वहिय तमुर्रु मर्र सहाब। मेरे मोहतरम दोस्त और बुजुर्गों, अल्लाह ताला ने बनाने में भी कादिर है, हिफाजत करने में भी कादिर है, अल्लाह ताला इसको तोड़ने में भी कादिर है। ทุกสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมาพระองค์สร้างโดยกับกุดเราะห์ของพระองค์และพระองค์ก็มีกุดเราะห์มีความสามารถที่จะทำลายมันท้องฟ้าชั้นฟ้าอัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นและพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่จะสามารถทำลายท้องฟ้าได้เมื่อพระองค์ทรงประสงค์พื้นแผ่นดินอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่สร้างขึ้นมาด้วยกับอำนาจของพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นและผืนแผ่นดินนี้อัลลอฮ์เมื่ออัลลอฮ์ประสงค์อัลลอฮ์สามารถที่จะทำลายล้างมันได้ไม่มีผู้ใดสามารถเหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทะเลน้ำในทะเลอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้สร้างขึ้นมาและอัลลอฮ์ตะอาลาก็มีความสามารถเช่นเดียวกันที่จะทำให้น้ำในทะเลในมหาสมุทรทั้งหมดนั้นเหือดแห้งอัลลอฮ์มีความสามารถอื่นนอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีความสามารถจะทำเช่นนั้นได้เช่นเดียวกันพี่น้องทั้งหลายดวงอาทิตย์อัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้สร้างขึ้นมาการโคจรวิถีการโคจรของดวงอาทิตย์แต่ละวันมีวิถีที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดไว้อย่างชัดเจนนะแต่ละวันมันขึ้นมาแล้วก็โคจรตกลงไปขึ้นมาทางทิศตะวันออกแล้วก็รับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกปีหนึ่ง365วันแต่ละวันมีวิถีการโคจรของดวงอาทิตย์แตกต่างกันไปวิถีของการโคจรของดวงอาทิตย์แต่ละวันแตกต่างกันไม่เหมือนกันนี่คือการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการโคจรของดวงอาทิตย์ไม่มีใครสามารถจะปรับไม่มีใครสามารถจะเปลี่ยนวิธีการโคจรของดวงอาทิตย์ได้เช่นเดียวกันดวงจันทร์ดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตกแต่ละวันนะครับตลอดทั้งปีมีวิถีการโคจรของดวงจันทร์เช่นเดียวกันการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์การโคจรของดวงจันทร์อยู่ในกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นแม้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์มันต้องการจะเปลี่ยนแปลงวิถีการโคจรของมันไม่สามารถทำได้เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างและอัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดไว้แล้วนะครับนี่คืออีหม่านนี่คือยากีนที่เราต้องพยายามพูดว่าอัลลอฮ์เท่านั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถมัคลุกไม่มีความสามารถमेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, इसी तरह हमको बनाने के सिलसिले में अल्लाह ताला ने सबसे पहला रूह पैदा फरमाया और उसको जहाँ रखना था वो रख दिया। वहाँ कोई काम नहीं था, काम नहीं किसी रूह का कोई काम नहीं।
صرف ایک کام تھا کہ اللہ تعالیٰ نے پوچھا تھا الستو بربکم، سب نے یہ جواب دیا کہ بلا، ہاں بے شک آپ ہمارے رب ہیں، بس ختم۔ وہاں ایک سوال تھا، روح نے صحیح جواب دے دیا، اس لیے روح کا بقا اپنے رب کے ارادہ کے مطابق وہاں باقی ہے، کوئی روح وہاں نہیں مرتے۔ وہاں سے جس جسم کے لیے بنایا گیا، جب وہ جسم بن جاتا ہے اپنے ماں کے پیٹ میں، تو روح فرشتے اس کو لا کر وہاں پہنچا دیتے ہیں۔ جب کہ جسم بن گیا تو کھانے کی ضرورت پڑی، تو اللہ تعالیٰ نے ضرورت کے مطابق اللہ تعالیٰ نے ماں کے پیٹ میں کھانے کا انتظام کر دیا۔ ظاہری طور پر ایک گندہ چیز ہے، خون ہے، اس کو کھلایا، لیکن اس زبان سے، اس منہ سے نہیں، چونکہ اس منہ کو پاک رکھا جائے، اس سے اللہ کا نام لیا جائے گا، اللہ کی ذکر کی جائے گی، قرآن کریم کی تلاوت کرنا ہوگا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو صاف رکھا، ناف بندے کے ناف کے ذریعے سے وہ خون کو پلایا۔ ایک عرصہ تک روح عالم ارواح میں رہے اور ایک عرصہ تک ماں کے پیٹ میں رہے اپنے جسم کے ساتھ، پھر وہاں سے دونوں نکلے۔ جگہ بدل گیا تو خوراک بھی بدل گئی، پہلے خون پلایا جاتا تھا، اب دودھ پلایا جا رہا ہے۔ جگہ بدلنے سے خوراک بدل جاتا ہے، جگہ بدلنے سے حرکت بدل جاتا ہے۔ ہاں، ماں کے پیٹ میں کوئی کام کاج کا موقع نہیں تھا، جگہ بدل گیا، اس دنیا میں مختلف کام کو کرنا پڑتا ہے، خوراک بھی بدل گیا، مشغلہ بھی بدل گیا۔ چونکہ یہ انسانی زندگی تو شروع ہوا جس دن روح بنایا گیا، پھر ایک حصہ ماں کے پیٹ میں گزرے اور ایک حصہ دنیا میں گزرنا ہے، سب کو، ہمیں بھی، آپ حضرات کو بھی، سب کو گزرنا ہے، اور یہ حصہ بہت اہم ہے۔ اس لیے بندہ جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو وہاں کوئی نبی نہیں بھیجتے تھے، چونکہ وہ اہم نہیں ہے۔ جب دنیا میں آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پہلے زمانہ میں نبی بھیجتے تھے، یہ گمراہ نہ ہو جائے، راستہ بھول نہ جائے، بھٹک نہ جائے، چونکہ اس پر اگلے زندگی کا دار و مدار ہے، اس کو صحیح رکھنا ہے۔ ہاں، اس کو کام میں لگانا ہے، کامائی میں لگانا ہے، چونکہ یہ موقع جب ہاتھ سے نکل جائے گا، دنیا کی حیات ختم ہو جائے گی، پھر ایک کمائی کرنے کا کوئی موقع نہیں رہے گا۔ لا الہ الا اللہ، جو تمام گناہوں کو معاف کرنے والا، لا الہ الا اللہ، جو جنت میں داخل کرانے والا، لا الہ الا اللہ، جو نیکی کے پلے کو وزنی کرنے والا، لا الہ الا اللہ، جس کی کثرت پلسرات کو جلدی سے پار کرانے والا، لا الہ الا اللہ، جو اللہ کے ذمے میں لینے والا، جو کثرت سے اللہ کا ذکر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنے ذمے میں لے لیتے ہیں۔ ہاں، وَأَنَا مَعَهُ إِذَا ذَكَرَنِي، لا الہ الا اللہ، اس کے ذریعے سے اپنے زندگی کے روح کو بدلنا ہے، اسی
कि इसी की तालीम देने के लिए अंबिया कराम अलैहिस्सलाम को इस दुनिया में इस मखलूक़ात की तरफ हज़रत इंसान की तरफ भेजा था। इसी सिलसिले में आखिरी नबी सैयदुल अंबिया ताजदर मदीना फ़ख्र रसूल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा ताकि इंसानी ज़िंदगी का ये हिस्सा जो है दुनिया का हिस्सा इसको कीमती बनाए। इसको क्या बनाए? कीमती बनाए। और कीमती बनाने का रास्ता जो है दीन है, इसके अलावा कीमती बनाने के कोई रास्ता नहीं है। हाँ, चाहे जितना कुछ बना ले लेकिन ज़िंदगी कीमती नहीं बनेगी, ज़िंदगी कीमती नहीं बनेगी। हाँ, करोड़ों रुपया का मालिक हो जाए लेकिन अंदर से अगर ला इलाहा इल्लल्लाह का यकीन जो है अंदर में मौजूद ना हो तो कोई कीमत नहीं है। चाहे वो बादशाह बन जाए, चाहे फिरौन बन जाए, चाहे नमरूद बन जाए, चाहे शद्दाद बन जाए, माल जमा करते करते चाहे कारून बन जाए, जिंदगी कीमती नहीं बनेगी। जिंदगी कीमती बनाने का कलीमा जो है वो सब नबी का दावत का मौजू था, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह। हाँ, सब नबी के दावत की यही मौजू थी। या अय्युहन्नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू, कामयाब हो जाओगे। इसमें कामयाबी रखी हुई है। अल्लाह ताला ने आसान कर दिया। ये अल्लाह ताला की कानून है। जो चीज़ जितनी ज़रूरत होती है, ज़रूरत की होती है, उसको अल्लाह ताला वैसे उतने ही आसान कर देते हैं। खाने से ज़्यादा ज़रूरत और मोहताजी की पानी की तरफ होती है। पानी हर जगह मिलता है। पानी से हवा की ज़रूरत ज़्यादा होती है, इसलिए हवा के लिए अपना जगह छोड़कर कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। पानी के लिए तो कम से कम यहाँ से चलकर उस तक जाना होगा, वहाँ तक जहाँ टूटी लगी हुई है, लेकिन हवा के लिए वो जाना है नहीं, चूँकि हवा की ज़रूरत ज़्यादा है। ये अल्लाह ताला की कानून है। हाँ, और बड़े की आदत है, जिस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत हो उस चीज़ की वैसे ही आसानी के साथ मुहैया कर देते हैं। कलमा की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कलमा की तरफ, इसलिए अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा आसान कर दिया। सब पढ़ सकते हैं, बच्चे भी पढ़ सकते हैं। माशाअल्लाह เช่นเดียวกันอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาภูเขาที่ยิ่งใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่วันเวลาผ่านไปไม่รู้กี่ปีกี่ร้อยปีไม่มีใครสามารถไปเคลื่อนย้ายมันได้แต่วันหนึ่งจะมาถึงวันที่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ที่จะให้ขุนเขาเหล่านั้นกลายเป็นผงธุลีขุนเขาเหล่านั้นปลิวว่อนเหมือนกับปุยนุ่นเหมือนกับขนสัตว์นั่นคืออำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องทั้งหลายมนุษย์ทุกคนอัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาในลำดับแรกเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาในอาลัมอัรวะห์โลกแห่งวิญญาณเราทุกคนเนี่ยต้องผ่านสถานที่นั้นเราทุกคนเนี่ยต้องเป็นรูห์อยู่ในอาลัมอัรวะห์ก่อนในสถานที่แห่งนั้นไม่มีการงานใดๆไม่มีการพยายามใดๆอัลลอฮฺตะอาลาตั้งคำถามรวบรวมวิญญาณทั้งหมดแล้วถามว่าอาลัสตูบิร็อบบิกุมข้าไม่ใช่รบไม่ใช่ผู้อภิบาลของพวกเจ้ากันนั้นหรือรู้ทั้งหมดวิญญาณทั้งหมดในอาลัมอัรวะห์ตอบพร้อมเพียงกันว่าบาลาหาไม่ได้พระองค์คือผู้อภิบาลของพวกเราพระองค์คือรบของพวกเรานั่นคือสถานที่หนึ่งที่มีแต่รู้อย่างเดียวหลังจากนั้นด้วยประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดอีกสถานที่หนึ่งเป็นสถานที่ที่พระองค์สร้างบาดันเรือนร่างกายนั่นคือคันของมารดาอยู่ในท้องแม่มนุษย์ทุกคนผ่านท้องแม่ผ่านคันมารดาระยะเวลาหนึ่งนะ
เมื่ออยู่ในคันมารดาระยะเวลาหนึ่งตามกำหนดของอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลามีคำสั่งให้มลาอิกะฮ์นำรูห์วิญญาณที่อยู่ในอัลลัมอัรวาห์น่ะใส่รวมเข้าไปในเรือนร่างในร่างกายของเด็กทารกที่อยู่ในคันมารดาขณะที่อยู่ในคันมารดามีร่างกายมีรูห์มีวิญญาณอัลลอฮฺตะอาลาก็กำหนดนะในสถานที่เล็กๆแคบๆอัลลอฮฺตะอาลากำหนดสารอาหารเป็นสารอาหารสำหรับเด็กทารกที่อยู่ในคันมารดาซึ่งสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดในนั้นไม่ใช่ข้าวปลาอาหารน้ำอะไรต่างๆไม่ใช่สิ่งที่เป็นสารอาหารสำหรับเด็กทารกที่ขณะที่อยู่ในคันมารดาคือเลือดของแม่เลือดของมารดาเป็นสารอาหารที่ไปหล่อเลี้ยงเด็กทารกขณะอยู่ในคันมารดาแต่ว่าเลือดเป็นนายิสอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ให้สารอาหารนั้นทางปากของเด็กทารกเพราะปากคืออวัยวะที่มีเกียรติปากเป็นอวัยวะที่จะกล่าวนามของอัลลอฮ์กล่าวกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์เป็นอะไรอวัยวะที่จะอ่านอัลกุรอานคำดำรัสของอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นที่สะอาดบริสุทธิ์เพราะนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ให้สารอาหารทางนั้นทางปากของเด็กทารกแต่ให้สารอาหารกับเด็กทารกโดยผ่านทางสายสะดือขณะที่อยู่ในท้องแม่ให้สารอาหารจากเลือดของแม่ผ่านทางสายสะดือของเด็กทารกนั่นก็เป็นระยะเวลาช่วงหนึ่งขณะอยู่ในท้องแม่และเมื่อถึงกำหนดอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้เด็กทารกย้ายจากสถานที่นั้นออกมาสู่อาลัมดุนยาจากขณะชีวิตจะใช้เวลาหนึ่งอยู่ในคันมารดาแล้วอัลลอฮฺตะอาลาให้ย้ายมาสู่โลกดุนยาเมื่อย้ายสถานที่มีการเปลี่ยนสถานที่อาหารก็เปลี่ยนไปสารอาหารก็เปลี่ยนไปจากที่เคยรับสารอาหารจากเลือดของแม่เมื่อคลอดออกมาสารอาหารของเด็กในช่วงแรกก็เป็นนมของแม่นะเป็นสิ่งที่สะอาดเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์คือนมของแม่จากที่เคยรับทางสายสะดือก็สามารถที่จะดื่มนมทางปากได้สถานที่เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนเช่นเดียวกันสถานที่เปลี่ยนจากอยู่ในคันมารดาไม่ได้ทำงานอะไรไม่ได้รับผิดชอบไม่ต้องมีความรับผิดชอบไม่ต้องมีฟิกเกตเรื่องการงานใดๆทั้งสิ้นแต่เมื่อย้ายสถานที่เปลี่ยนสถานที่มาสู่ดุนยาก็จะต้องเริ่มมีการขยับมีการเคลื่อนไหวมีการพยายามมีการทำงานรับผิดชอบในเรื่องนั้นรับผิดชอบในเรื่องนี้สถานที่เปลี่ยนงานเปลี่ยนในสถานที่ในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาพี่น้องทั้งหลายมันเป็นสถานที่ที่เราทุกคนจะต้องผ่านจากโลกของวิญญาณมาสู่คันมารดาคันมารดามาสู่โลกดุนยาระยะเวลาหนึ่งเมื่อถึงอายันกำหนดของอัลลอฮฺตะอาลาและทุกคนก็จะต้องจากไปสู่อาลัมบารซักอีกสถานที่หนึ่งทุกคนจะต้องผ่านไปไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นท่านทุกคนจะต้องผ่านไม่ว่าจะเป็นคนรวยไม่ว่าจะเป็นคนจนทุกคนจะต้องผ่านสถานที่เหล่านี้แต่ในสถานที่นี้ในดุนยาพี่น้องทั้งหลายมันเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญมากมันจะเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญมากที่จะเป็นตัวชี้วัดเป็นตัวแปรนำไปสู่ชีวิตในโลกหน้าในอาลัมบารซักในโลกอาคิเราะห์ก็คือชีวิตในดุนยาเป็นสถานที่แห่งการพยายามเป็นสถานที่แห่งการขนขวายเพราะถ้าหากว่าในสถานที่นี้มนุษย์คนหนึ่งคนหนึ่งไม่ได้พยายามไม่ได้ทุ่มเทไม่ได้ขนขวายเขาก็จะต้องไปเสียใจนะไประทมทุกข์ตลอดกาลในโลกหน้าแล้วเป็นกอนูนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าสิ่งที่มนุษย์จะต้องพยายามที่สำคัญที่สุดคือเรื่องอีมานยะกีนนะเรื่องของอีมานเรื่องของยะกีนเรื่องการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นสิ่งลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นสิ่งที่มนุษย์จะต้องพยายามทุกๆคนทุกๆยุคทุกๆสมัยที่บรรดานาบีบรรดาอัมบิยะมาพยายามมาเรียกร้องเนี่ยต้องการให้มนุษย์มีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนำมนุษย์ไปสู่หนทางที่ถูกต้องนำมนุษย์ไปสู่การยะกีนที่ถูกต้องโดยกับกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นบีทุกท่านรอซูลทุกท่านเรียกร้องสู่กะลิมะฮ์อันนี้โดยกับกะลิมะฮ์อันนี้นะการกล่าวกะลิมะฮ์นี้อย่างมากมาย
จะทำให้บุคคลคนหนึ่งสามารถที่จะเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับกะลิมะห์อันนี้ทำให้บุคคลหนึ่งจะปลอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮฺตะอาลาด้วยกับการกล่าวกะลิมะห์ด้วยกับการรำลึกซิกรถึงอัลลอฮฺตะอาลาอย่างมากมายจะทำให้บุคคลหนึ่งสามารถผ่านสะพานซิรอตไปด้วยความปลอดภัยกะลิมะห์เหล่านี้เป็นกะลิมะห์นี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องพยายามเราท่านทั้งหลายจะต้องพยายามและเป็นกอนูนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดไว้ว่าสิ่งใดที่มันมีความจำเป็นมากมีความสำคัญมากอัลลอฮฺตะอาลาจะให้สิ่งนั้นหาได้ง่ายพยายามได้ง่ายมีอยู่ทุกที่อาหารมีความจำเป็นสำหรับมนุษย์เป็นปัจจัยหนึ่งนะอาหารเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญสำหรับการดำเนินชีวิตแต่เมื่อเทียบกับน้ำมีความสำคัญมากกว่าน้ำกับอาหารเทียบกันน้ำหาได้ง่ายกว่านะหาได้ง่ายกว่าราคาอาจจะถูกกว่าสะดวกกว่าแต่ก็ต้องใช้การพยายามเล็กน้อยอาหารอาจจะต้องเดินไปไกลหน่อยน้ำเดินไปใกล้ๆนี่เขายกตัวอย่างเนี่ยข้างๆเนี่ยมีก๊อกนะมีท่อเดินไปหน่อยแต่เมื่อเทียบกันอีกอย่างหนึ่งคืออากาศยิ่งมีความสำคัญมากกว่าน้ำอัลลอฮ์จึงให้มีมากแล้วก็สะดวกกว่าในการที่จะได้มาน้ำอาจจะต้องเดินไปถึงก๊อกนี้นะเพื่อจะดื่มน้ำจะได้น้ำแต่อากาศเราไม่ต้องเดินไปไหนไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องมาเดินทางไปไหนเรานั่งอยู่กับที่มีอากาศหายใจเพราะอัลลอฮฺตะอาลากำหนดว่าสิ่งใดที่มีความสำคัญมากน้ำสำคัญกว่าอาหารอากาศมีความสำคัญกับน้ำมีความสำคัญกับชีวิตมนุษย์มากกว่าน้ำอัลลอฮ์ให้มีมากสะดวกในการที่จะหามาแล้วท่านกล่าวต่อไปว่าสิ่งที่มันมีความสำคัญนะมากกว่าน้ำมากกว่าอาหารมากกว่าอากาศนั่นคืออีหม่านนั่นคือยะกีนนั่นคือกะลิมะชะฮาดะห์อัลลอฮฺตะอาลาจึงกำหนดให้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ง่ายสะดวกสามารถที่จะกล่าวได้ทุกเวลาสามารถที่จะกล่าวได้ทุกบุคคลใครก็กล่าวได้กะลิมะชะฮาดะห์นะกะลิมะชะฮาดะห์ใครก็กล่าวได้เด็กๆก็กล่าวได้คนจนก็กล่าวได้ทุกคนสามารถที่จะกล่าวได้นะคืออะไรบ้างยาวก็ยาวมากๆจริงमेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों ये अल्लाह ताला की तरफ से एक एहसान है बल्कि एहसान अजीम है जिस चीज़ की तरफ हाजत ज़्यादा हो मोहताजगी हो अल्लाह ताला उसको आसान कर देते हैं हम सबसे ज़्यादा मोहताज है ईमान की तरफ चूँकि बंदा अगर इस दुनिया से जाते वक्त ईमान के साथ जाता है तो क़यामत के मैदान में उसके साथ एक किस्म का बर्ताव होगा अगर ईमान के साथ ना गया हो तो उसके साथ बर्ताव अलग होगा फैसला सुना दिया जाएगा क़यामत के दिन जबकि लोग एक साथ जमा होंगे एक साथ उठेंगे चारों तरफ से अपने अपने कब्र से उठकर क़यामत की तरफ मैदान महशर की तरफ रुख करेगा और पहुंच जाएगा जिसके अलावा कोई चारा नहीं है अपना रुख बदल के कहीं और चले जाए इसका कोई गुंजाइश नहीं है सब जमा हो जाएंगे तो अल्लाह ताला फरमाए कि वम्ताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून ए नफरमान लोग तुम अलग हो जाओ तो सारे अलग हो जा तो ने अपने जिंदगी को मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक जिस तरीके को मेरे अंबिया लेकर तुम्हारे पास आए थे उसके मुताबिक नहीं गुजरे उसके मुताबिक न गुजरने का माना क्या है न गुजरने का माना यह है कि तुमने अपने ज़िंदगी को शैतान के बताए हुए तरीके के मुताबिक तुमने गुजारा है चूँकि राह हक एक है राह हक क्या है एक ही है दो नहीं
اس کے علاوہ زندگی گزارنے کا جتنا طریقہ ہے یہ طریقہ تمام شیاطین کی طریقہ ہے. زندگی گزارنے کا ایک طریقہ وہ برحق ہے، دوسرے جتنے طریقہ ہے شیطان کا ہے. الم اعہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبدوا الشیطان، کہ ہم نے تم سے نہیں کہا تھا کہ شیطانی زندگی اختیار مت کرو، یعنی زندگی گزارنے میں شیطان کی اطاعت مت کرو، ان کی عبادت مت کرو، ان کو کوشش مت کرو. انہ لکم عدو مبین، تم کو یاد نہیں ہے، میں نے تم کو یاد نہیں دلایا کہ اسی نے تم کو جنت سے نکالا تھا. یعنی ہمارے باپ آدم علیہ السلام کو شیطان نے جنت سے نکالا تھا، پھر بھی تم ان کو دشمن نہیں سمجھو گے. میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، زندگی گزارنے کا راستہ ایک ہی ہے جو صحیح ہے، وہ جس کو انبیاء لے کر آتے تھے، اور آخر زمانہ میں آخری نبی سید الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک زندگی لایا ہے. وہ اللہ تعالیٰ کے ارادہ کے مطابق ہے، چاہت کے مطابق ہے. اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے یہ ذریعہ ہے، اللہ تعالیٰ کی ناراضی سے بچنے کے لیے ایک طریقہ ہے. وہ طریقہ حق ہے. وہ طریقہ کیا ہے؟ حق ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جتنے دن اس دنیا میں حیات میں تھے اتنے دن تک اس طریقے کی طرف بلایا. پھر آخر میں یہ لوگوں کو اعلاناً بتلا دیا، ترکت فیکم امرین، میں نے تمہارے لیے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جاتا ہوں. لن تدلوا، ہرگز تم گمراہ نہیں ہوں گے. ما تمسکتم بہما، جب تک تم اس کو مضبوطی سے پکڑے رکھو گے. کتاب اللہ و سنتی، اللہ کی کتاب یعنی قرآن اور میرا طریقہ. ایک جگہ فرمایا تو میرے اور میری صحابہ کی طرز زندگی کو اختیار کرو، تم گمراہ نہیں ہوگے. چونکہ اللہ تعالیٰ نے خود صحابہ کے بارے میں اپنا حکم سنا دیا، فیصلہ سنا دیا کہ اللہ صحابہ جیسا کہ صحابہ عمل کے ذریعے سے اللہ پر راضی ہو گیا، اللہ بھی ان پر راضی ہو گئے. اللہ بھی ان پر راضی ہو گئے. علیکم بسنتی و سنت خلفاء راشدین المہدیین، میرے زندگی کو اختیار کرو، لازم پکڑو، اور خلفاء راشدہ کی زندگی کو تم اس کے اتباع کو لازم پکڑو. ہاں، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما گئے حق کیا ہے؟ حق کیا ہے؟ کہتے کہ مان علیہ و اصحابی، میں اور میرا صحابہ، میرے صحابہ جس زندگی پر ہے، جس طرز پر ہے، جس طریقہ پر زندگی گزر رہے ہیں، یہی حق ہے. تب میرے محترم دوستوں بزرگوں، اطاعت کے لائق، ماننے کے لائق صرف اللہ اور اللہ کے رسول اور اللہ کے رسول کے صحابہ ہیں. کسی کی زندگی اور ان کی زندگی کے مطابق ہو پھر اس کی بھی اطاعت کی جائے گی. ہاں، ان کے خلاف اگر کسی کی زندگی ہو، ان کے خلاف کسی کی بات چیت ہو، ان کے خلاف کسی کی کارروائی ہو، نہ ہو وہ ہم سے ہے نہ ہم ان سے ہے.
मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, अल्लाह ताला ने आसान कर दिया इस कलिमा को, सभी पढ़ सकते हैं। इंसान को कीमती बनाने वाले, इंसानी ज़िंदगी को कीमती बनाने वाले कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह है। अबू तलब ने इसको इख्तियार नहीं किया, ज़िंदगी कीमती नहीं बनी, हालांकि नबी के लिए कितना कुछ किया था। 42 साल तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साये में रखे, लेकिन इस कलिमा को नहीं पढ़ा। अबू तालिब की हालत को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुना दिया कि वो जहन्नम में जाएगा, उसके पैर पर आग की जूता पहनाई जाएगी और जिसकी वजह से उसके दिमाग उबलता रहेगा। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनके साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई रिश्ता ताल्लुक़ नहीं था, लेकिन हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस कलमा को पढ़ा और बड़े इम्तिहान का सामना होना पड़ा। पूरा इम्तिहान में हज़रत बिलाल कामयाब हो गए। ऐलान कर दिया कि क्या तुम लोगों ने क्या समझ रखा है, तुम मुझे ख़त्म कर देने के लिए मुझ पर जुल्म करते रहोगे और अपने जान की मोहब्बत से उस कलमा को छोड़ दो जिस कलमा को मैंने पढ़ा। ये ख्याल मत करो, अपने जहन से, अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल दो। मैं मर सकता हूँ, इस कलिमा को नहीं छोड़ सकता हूँ। इसकी वजह से हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जन्नत में दुखूल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होंगे। ऊँट के लगाम हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ में, आगे आगे जिब्राइल रास्ता दिखाने वाले इस्तकबाल के लिए आए। तो मेरे मुहतरम दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह ताला के साथ किसी बंदे का कोई रिश्ता की ताल्लुक़ नहीं है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाह ताला से ताल्लुक़ जोड़ने का रास्ता है ईमान। रास्ता क्या है? ईमान है, जिससे अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक़ जुड़ जाता है। और उसकी अलामत है आमाल। उसकी अलामत क्या है? आमाल। हर चीज़ के लिए अलामत की ज़रूरत होती है। एक आदमी हॉस्पिटल के बेड में पड़ा हुआ है, बाज़ लोग कहते हैं कि जिंदा है, बाज़ कहते हैं कि इसकी इंतकाल हो गया। तो डॉक्टर क्या करते हैं? उनके हाथ लगाते हैं, यहाँ मशीन लगाते हैं। तो अगर यहाँ का रग चले, खून बहता हो, तो कहते कि नहीं अब तक जिंदा है। यहाँ मशीन लगाते हैं, आवाज़ आती है तो कहते जिंदा है। किससे पता चला? अलामत से पता चला। मेरे मुहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, ये आमाल जो है, चाहे नमाज हो, चाहे रोज़े हो, चाहे मालदारों के लिए हज हो, चाहे मालदारों के लिए ज़कात हो, ये सब चीज़ें जो है ये अलामत है। ये क्या है? अलामत है। सबसे बड़ी अलामत जो है ईमान की, वो सुन्नत की पाबंदी है। वो क्या है भाई? सुन्नत की पाबंदी ईमान की अलामत है। जिसके अंदर ईमान की हकीकत जिसके अंदर मौजूद हो, वो सुन्नत के खिलाफ ज़िंदगी गुजार नहीं सकता। इसलिए ज़रूरी है हम में से हर एक के लिए कि हम अपने ज़िंदगी को देखें कि सुन्नत के मुताबिक है या तो मुताबिक नहीं। अगर सुन्नत के मुताबिक है तो हम यकीन कर सकते कि मेरे अंदर ईमान है। मेरे अंदर क्या है? ईमान है। और ज़िंदगी में सुन्नत की पाबंदी ना हो तो ख़तरा है। तो क्या है? ख़तरा है। हो सकता है फ़िलहाल मौजूद हो, लेकिन ये इसका भी इम्कान है किसी ना किसी दिन ये निकल जाएगा। किसी ना किसी दिन क्या जाएगा? निकल जाएगा। सुन्नत की एहतमाम जो है तो ईमान की हिफाजत के लिए और आमाल सालेहा के तौफीक के लिए बहुत भारी एक ज़रिया है, वसीला है। इसलिए हम तय कर लें बाकी ज़िंदगी सुन्नत के मुताबिक चलेंगे। लिबास सुन्नत के मुताबिक होगा,
खाना पीने का तरीका सुन्नत के मुताबिक होगा, कमाई का तरीका सुन्नत के मुताबिक होगा, बिया शादी का तरीका सुन्नत के मुताबिक होगा। जिंदगी के हर घाटी हम सुन्नत के मुताबिक पार करेंगे। तो मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, उम्मीद है कि ईमान की भी हिफाजत होगी और आमल सालिहा की तौफीक अल्लाह ताला हमें नसीब फरमाएंगे। जिसकी ईमान की हिफाजत हो गई और आमाल में लगे रहे तो मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, हर साल, हर महीना, हर हफ्ता, रोज़ाना, हर घंटा, हर घड़ी उसके ईमान में तरक्की होती रहेगी, उसके ईमान में इजाफा होता रहेगा। और यही मतलब है कि ईमान को बढ़ाओ, ईमान को सीखो, ईमान को बनाओ, ईमान को बढ़ाओ, यही मतलब है। और दावत और तबलीग वाली मेहनत से यही बात कही जा रही है कि अपने ईमान को बढ़ाओ। तो मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, हम जो यहाँ जमा हैं और साथी आने वाले हैं, सबका यही मकसद हो कि हम अपने ईमान को बनाने के लिए आए हैं, ईमान को सीखने के लिए आए हैं, ईमान को बढ़ाने के लिए आए हैं, ईमान को फैलाने के लिए आए हैं। पूरे दुनिया में ईमान का माहौल बन जाए, इसलिए हमारे यहाँ जमा होना है। पूरे दुनिया में ईमान का माहौल बनाना है। सहाबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहकर मदीने मुनव्वरा में इस मेहनत को सीखा और फिर इसको लेकर फैल गए दुनिया के अतराफ में, और ईमान का एक माहौल दुनिया में पैदा हो गया था। मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, बयान ही उसी सिलसिला का एक नक्शा है। दावत और तबलीग की मेहनत से एक मेहनत है बस कि ईमान को सीखना, ईमान को बनाना, ईमान को बढ़ाना, ईमान को फैलाना। चूँकि यही चीज़ आखिरत में नजात देने वाली है। जिनके पास ईमान ना होगा उनको क़यामत के मैदान में अलग कर दिया जाएगा। हाँ, इसी को अल्लाह ताला कहते हैं, यौम ला यनफ़उ मालु वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम। ना कोई माल काम में आएगा, ना औलाद, सिर्फ वो आदमी जो अपने कल्ब सलीम के साथ हाजिर हो, यानी जिस कल्ब पर कोई धब्बा ना हो। चूँकि हर गुनाह की वजह से कल्ब पर धब्बा पड़ जाता है। अगर किसी ने तौबा कर लिया और तौबा कबूल हुआ तो दूसरी बात है, वो धब्बा उठ जाता है। लेकिन अगर तौबा कबूल ना हो तो धब्बा बाकी रहता है। कहते वो मुस्तफीद नहीं हो सकता है क़यामत के दिन। अल्लाह ताला ऐसा करे, हमारे दिल को सलीम बना दे इस मेहनत के साथ लगे रहने की वजह से, बरकत से। พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายมนุษย์ทุกๆคนต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อถึงกำหนดอัลลอฮฺตะอาลามีคำสั่งให้ทุกคนนั้นฟื้นขึ้นมาในวันกิยามะห์และไปรวมตัวกันที่ทุ่งมะห์ชัรเพื่อทำการสอบสวนในวันนั้นทุกๆชีวิตจะต้องไปในหนทางเดียวกันทั้งหมดไม่มีใครหน้าไหนที่จะสามารถเลือกเดินไปทางอื่นได้ไม่มีทางให้เลือกมีเพียงทางเดียวก็คือจะต้องไปรวมตัวกันที่ทุ่งมะห์ชัรเท่านั้นที่อัลลอฮ์กำหนดและจะต้องถูกสอบสวนและทางมีหนทางเดียวที่จะนำไปสู่ความปลอดภัยและความสำเร็จทางที่ฮักทางที่ถูกต้องและทางที่แท้จริงนั่นคือทางที่อัลลอฮ์ตะอาลากำหนดไว้ตามคำสั่งของอัลลอฮ์ตามแนวทางของรอซูลศาสนทูตทางที่ฮักมีหนทางเดียวส่วนทางอื่นนั่นคือทางของชัยฏอนมันได้พยายามหลอกลวงพยายามหลอกล่อไปสู่หนทางที่จะนำไปสู่ความเสียหายนำไปสู่ความหลงผิดแต่ทางที่ฮักนะครับทางที่ถูกต้องจะนำไปสู่ความสุขความสำเร็จนั่นก็คือทางที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดไว้การมีอีหม่านที่ถูกต้องมียะกีนที่ถูกต้องและการมีอามานที่ถูกต้องตามแนวทางตามสุนนะของรอซูลที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งมาฉะนั้นถ้าหากบุคคลใดมีอีหม่านมีอามานที่ถูกต้องไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺตะอาลาในวันกิยามะห์ที่ทุ่งมะห์ชัรอัลลอฮฺตะอาลาประทานภาคผลอัลลอฮฺตะอาลา
ประทานผลตอบแทนให้กับเขาแต่สำหรับคนที่ไม่มีอีมานไม่มีอามันที่ถูกต้องเดินใช้ชีวิตของเขาในโลกนี้ตามหนทางอื่นหนทางของชัยฏอนมารร้ายนั่นก็คือเขาจะต้องถูกลงโทษนะการลงโทษการอาซาบของอัลเลาะห์ตะอาลาที่พระองค์ได้เตรียมไว้ฉะนั้นหนทางบอกแล้วว่ามีหนทางเดียวที่จะเป็นหนทางที่ฮักนะหนทางแห่งการพยายามกับการเชื่อมั่นต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการที่จะนำคนคนนั้นไปสู่หนทางที่ถูกต้องจะต้องตามแนวทางสุนนะของนบีในยุคก่อนๆนบีรอซูลที่อัลเลาะห์ตะอาลาส่งมาผู้คนในยุคนั้นๆจะต้องตามแนวทางของนบีและรอซูลนั้นๆและสำหรับอุมมะฮ์ยุคสุดท้ายหนทางเดียวที่จะนำไปสู่ความพอพระทัยของอัลลอฮ์หนทางเดียวที่จะนำไปสู่ความสุขความสำเร็จที่แท้จริงคือหนทางแห่งแนวทางสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพร้อมๆกันนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีคำสั่งว่าฮักคืออะไรฮักคืออะไรแล้วท่านก็ได้กล่าวตอบด้วยตัวของท่านเองว่าฮักนั้นคือแนวทางของฉันและแนวทางของซอฮาบะห์ของฉัน कामिल गफलत में डूब गया तो उसको ईमान उस वक़्त उसकी ईमान जो है तनज़्ज़ुली की तरफ जाती है नीचे की तरफ जाती है लेकिन बंदा जब उस आमाल में मशगूल होते हैं जो आमाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था उस आमाल में मशगूल होते हैं और उसका मकसद सिर्फ आखिरत होता है और अल्लाह की रज़ा होती है हुसूल रज़ा अल्लाह की रज़ामंदी की हुसूल और उस अमाल में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के इत्तिबा होती है तो उस बंदा की ईमान तरक्की की तरफ जाती है हाँ यही दो हालत हमेशा इसमें बंदा इसमें वो उसका ईमान इसमें लगे रहते हैं या तो तरक्की की तरफ या तो तनज़्ज़ुली की तरफ अल ईमान यज़ीद व यनकुस ईमान बढ़ता है या तो घटता है बढ़ता है आमाल सालेहा से आमाल हसना से इत्तिबा नबवी से इखलास नियत से चाहे वो जिक्र क्यों ना हो बंदा जब जिक्र में मशगूल होता है तो उसकी ईमान में तरक्की होती रहती है यहाँ तक कि तरक्की होते होते वो अल्लाह ताला उसके साथ हो जाते हैं इतना तरक्की होता है इतनी ताकत पैदा होती है इतना नूर पैदा होता है कि अल्लाह ताला उसके साथ हो जाते हैं हालांकि जिक्र बहुत आसान है बंदा चलते चलते भी कर सकते हैं बैठे बैठे कर सकते हैं लेटे लेटे कर सकते हैं वुज़ू हो फिर भी कर सकते हैं वुज़ू नहीं है फिर भी कर सकते हैं जैसे कि अल्लाह ताला की आदत है ज़रूरी चीज़ को अल्लाह ताला मयस्सर कर देते हैं आसान कर देते हैं उसका हुसूल इसी तरह बंदा की एक बुरी आदत है जो अमल जितना आसान है उससे उतना ही गाफिल है जो अमल जितना आसान होता है उस अमल से इतने ही गफलत होती है अल्लाह का जिक्र सबसे आसान है लेकिन जिक्र से सब गाफिल हैं अक्सर लोग गाफिल हैं चल रहे हैं खामोश चलेगा लेकिन जिक्र नहीं करेगा हालांकि कितना फुर्सत था कि ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता जाए कुरान करीम अगर याद तो उसकी तिलावत करता जाए पूरा कुरान याद नहीं है 2-4 सूरत याद है 10-20 सूरत याद है उसकी तिलावत करता जाए आसान है
कौन रोकेगा उसको? क्यों मियाँ रास्ते चलते चलते तुम क्यों ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हो? रास्ते चलते चलते क्यों कुरान करीम की तिलावत कर रहे हो? कोई रोकेगा? कोई भी नहीं रोकेगा। आसान है। मुसल्ला भी जरूरत नहीं है। ये भी शर्त नहीं है कि जाए नमाज में बैठो फिर जिक्र करो फिर तिलावत करो, मस्जिद में जाओ फिर जिक्र करो फिर तिलावत करो, नहीं, इसकी कोई शर्त नहीं है। ये आसान है। तो मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, इससे भी ईमान की तरक्की होती है। ईमान की क्या होती है? तरक्की होती है। ये मौका है इस दुनिया में अपने ईमान को तरक्की पे ले जाओ, और उसका कोई हद नहीं है, उसका कोई हद नहीं है। इस जमाने में जितना नेक आदमी क्यों ना हो, एक अदना दर्जा की साहबा के बराबर वो पहुंच नहीं सकता। और हर सहाबी हजरत अबू बकर अशरा मुबशरा की दर्जात को पहुंच नहीं सकते। अशरा मुबशरा के बाकी 6 जो है वो खुलाफा अरबा के दर्जात को नहीं पा सकते। हजरत अबू बकर के लिए जो दर्जा है वो खुलाफा अरबा में जो बाकी 3 है वो उनको दर्जा को नहीं पहुंच सकते। और दुनिया के तमाम सहाबी और सब नबियों के साथी, जैसा कि ईसा अलैहिस्सलाम के हवारीन, नूह अलैहिस्सलाम के साथी, मूसा अलैहिस्सलाम के साथी, सब मिलकर एक नबी की दर्जा के बराबर नहीं पहुंच सकते। किसी एक नबी के दर्जा के बराबर नहीं पहुंच सकते। और सब नबी के दर्जात से बुलंद मकाम पर फायज होंगे हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के यहाँ दर्जात की कोई कमी नहीं है। अपने ईमान को बढ़ाने की खातिर, अपने ईमान को मजबूत बनाने की खातिर, अपने ईमान के साथ मोहब्बत पैदा करने की खातिर हमारे लिए ज़रूरी है कि हम कसरत से अल्लाह का जिक्र करें। अल्लाह का हुक्म भी यही है। नमाज के लिए तो 5 वक़्त का हुक्म है, रोज़े के लिए 1 महीना के, हज के लिए ज़िंदगी भर में 1 दफ़ा, ज़कात के लिए साल में 1 मरतबा, वो भी मकदार पूरा हो जाए, निसाब पूरा हो जाए तो उसके बाकी माल के 40वां हिस्सा। लेकिन जिक्र के बारे में अल्लाह ताला का फरमान किया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुक्रतन व असीला। ए ईमान वाले, कसरत से अल्लाह का जिक्र करो। कसरत किसको कहते हैं? जिसका हद नहीं है। कसरत किसको कहते हैं? जिसका हद नहीं है। यानी हमेशा अल्लाह के जिक्र में मशगूल रहो। खुसूसन सुबह शाम जो है वो जिक्र के लिए खास कर लो। हाँ, अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है कि ये जो है हर अमर को बजा लाना, यानी हर अमल को पूरा करना, अमर को पूरा करना। अल्लाह ताला ने जिसको करने के लिए कहा है उसको अमर कहा जाता है, अमर इलाही। जिससे रोकने के लिए कहा उसको नवाही कहते हैं। हर अमर इलाही को बचा लाना, हर नवाही से अपने को बचाए रखना, ये जिक्र में शामिल है। अल्लाह के हुक्म के इताअत, अल्लाह के हुक्म की पाबंदी, अल्लाह के हुक्म में मशगूल रहना, ये क्या है? जिक्र है। कुल्लु मुतीइन ज़ाकिरुन, जिसने फजर की नमाज पढ़ी वो ज़ाकिर है। फजर के बाद तस्बीहात अदा करता रहा वो तो ज़ाकिर है। हाँ? किसी को कोई पैसा दे रहा है सदका के तौर पर, इमदाद के तौर पर, वो ज़ाकिर है। हाँ, तो मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, इसलिए कोशिश करनी है इस बात पर कि हमारे हर घड़ी, हर आन अल्लाह के जिक्र में सरफ हो। जैसा कि और अल्लाह का जिक्र जो है, बात जिक्र ऐसे है जो किसी मुअय्यन वक़्त के साथ मखसूस होते हैं,
اس کا بڑا فضیلت ہے، اس کی بڑی فضیلت ہے۔ کوئی آدمی کھانے کے لیے دسترخوان پہ بیٹھا، ہاتھ دھویا، کھانا شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ یا تو بسم اللہ وعلی برکت اللہ پڑھا، اور کھانے سے فارغ ہونے کے بعد کھانے کے بعد والی دعا پڑھی، اور اس کے ساتھ یہ پڑھ لیا کہ الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوت، اس دعا کے برکت سے اللہ تعالیٰ نے اس کے پچھلی زندگی کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ ذکر صرف ذکر کے لیے نہیں ہے، ذکر تو صفائی کے لیے ہے۔ ذکر کس کے لیے ہے؟ صفائی کے لیے ہے، گناہوں کے صفائی کے لیے ہے۔ ہاں، اور یہ تو حدیث میں مشہور ہے، جو بھی کلمہ پڑھ لیتا ہے ان کی زندگی کے تمام گناہوں کو معاف کر دی جاتی ہے۔ تو میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، دعوت و تبلیغ میں دعوت و تبلیغ کی محنت کے سلسلے میں چلتے چلتے اس کی عادت ڈالنی ہے کہ ہر وقت ذکر کرنے کی عادت پڑ جائے، ذکر کرنے کی عادت پڑ جائے۔ اسی لیے درخواست ہے، اب جتنا وقت ہے ترجمہ کے بعد ہم سب بیٹھ جائیں گے، صرف وہ آدمی جس کی وضو کی ضرورت ہو وہ جلدی سے وضو سے فارغ ہو جائے، جس کا وضو باوضو ہے وہ قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جائے اور تسبیحات پورا کرے، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر وللہ الحمد 100 مرتبہ، درود شریف 100 مرتبہ اور استغفار 100 مرتبہ۔ حضرت الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کوئی بھی آدمی 3 سال تک مسلسل صبح اور شام باوضو قبلہ رخ ہو کر اس تسبیحات کو پورا کرے گا، وہ اللہ کے ولی ہونے سے پہلے اس کا انتقال نہیں ہوگا، یعنی جب اس کا انتقال ہوگا تو اللہ کے اولیاء میں وہ شمار ہوگا، اولیاء اللہ میں اس کا شمار ہوگا۔ تو میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، جیسے کہ اس محنت میں دعوت کی اہمیت ہے، گشت کی اہمیت ہے، نماز کی اہمیت ہے، اسی طرح ذکر، تلاوت، تسبیح، دعا کی بھی اہمیت ہے۔ اس کو بھی سیکھنا ہے، اس پر بھی اپنے کو اٹھانا ہے، اپنے گھر والوں کو اٹھانا ہے، اپنے گھر میں ایک ماحول پیدا کرنی ہے کہ سب صبح شام اللہ کے ذکر میں مشغول ہیں، کوئی تلاوت میں، کوئی تسبیحات میں، کوئی دعا میں، پھر تو وہ گھر رحمت سے بھر جائے گا۔ ہاں، رحمت سے بھر جائے گا۔ ہاں، گھر میں بھی ایک، جیسا کہ مسجد میں ایک وقت تعلیم ہوتی ہے، گھر میں بھی ایک وقت تعلیم ہونی چاہیے۔ ہاں، چاہے اس گھر والوں کو فرشتے گھیراؤ میں لے لے۔ یہ عمل جیسا کہ پورے دنیا میں پھیلانا ہے، پورے دنیا والوں کو اس عمل پر اٹھانا ہے، اسی طرح اپنے گھر میں بھی اس عمل کا زندہ کرنا ہے۔ کریں گے نا انشاءاللہ؟ انشاءاللہ۔ พี่น้องทั้งหลายนะครับ อัลอีมานุยะซีดุวะยันกุส อีมานเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเพิ่มได้แล้วก็ลดได้ อีมานมีขึ้นแล้วก็มีลง คนที่เขาไม่พยายามกับอีมานของเขาจะค่อยๆลดลงต่ำลงต่ำลงนะจนกระทั่งว่าสิ่งต่างๆอวัยวะต่างๆเวลาต่างๆของเขาเนี่ยมันจะใช้กับเรื่องอื่นไปนะตาของเขาใช้กับเรื่องดุนยา มือของเขาใช้กับเรื่องดุนยา เรื่องอัสบาบ เรื่องวัตถุ ความคิดของเขาปากคำพูดของเขาการฟังของเขาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะใช้ไปกับเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของศาสนานะบ่งบอกว่าอีหม่านของเขาลดลงแต่สำหรับคนที่อีหม่านนะเขาพยายามกับอีหม่านเขาพยายามพูดเรื่องอีหม่านนะพยายามที่จะฟังเรื่องของอีหม่านของเขาจะเพิ่มขึ้นการปฏิบัติของเขามันก็จะเพิ่มขึ้นนะมีความหวานฉ่ำขึ้นนะด้วยกับการปฏิบัตินะต่างๆเหล่านี้เนี่ยหลายๆอย่างที่มันจะบ่งบอกว่าคนนั้นมีอีหม่านก็คือการปฏิบัติของเขาที่มันเผยออกมาอีหม่านของเขาเพิ่มขึ้นอามันของเขาก็เพิ่มขึ้นและในการปฏิบัติอามันต่างๆเหล่านั้นนะสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการซิกรการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ดังที่กล่าวไปแล้วว่าสิ่งใดที่มันมีความสำคัญมันมีความจำเป็นกับมนุษย์อัลลอฮฺตะอาลาจะให้สิ่งนั้นสะดวกง่ายหาง่ายทำง่ายนะอย่างเช่นที่บอกว่าอีหม่านเป็นสิ่งที่สำคัญอัลลอฮฺสามารถให้มนุษย์ทุกคนกล่าวได้ง่ายเช่นเดียวกันการซิกรุถือว่าเป็นอามัลที่สำคัญอัลลอฮฺตะอาลาให้สิ่งนี้สามารถทำได้ง่ายนะทำได้ง่ายแล้วคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลาที่อัลลอฮฺสั่งใช้ในเรื่องของการซิกรุเนี่ยนะเป็นคำสั่งที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งให้ทำอย่างมากมายอัลลอฮฺสั่งให้ทำอย่างมากมายนะอุซกุรุลลอฮะซิกรันกะซีรันอัลลอฮฺตะอาลามีคำสั่งใช้กับบรรดาผู้อีหม่านว่าจงรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากมายคำว่ามากมายก็คือไม่มีขอบเขตคำว่าซิกรุอย่างมากมายเนี่ยคือไม่ต้องมีขอบเขตไม่ต้องมีจากการจำกัดสามารถที่จะกล่าวได้ตลอดเวลาการซิกรุเป็นอามัลอิบาดะห์อย่างหนึ่งที่ว่าไม่ต้องมีน้ำละหมาดก็ทำได้ซิกรุมีน้ำละหมาดก็ทำได้ไม่มีน้ำละหมาดก็ทำได้การซิกรุไม่จำเป็นจะต้องมีผ้าสยดะห์การซิกรุไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งอย่างเดียวยืนก็ซิกรุได้นอนก็ซิกรุได้นะจะอยู่ตรงไหนก็สามารถที่จะซิกรุได้เช้าก็ซิกรุได้กลางคืนก็ซิกรุได้กลางวันซิกรุได้สามารถที่จะทำได้ตลอดเวลาละหมาดวันละ5 เวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้การถือศีลอดนะปีหนึ่ง1 ครั้ง1 เดือนในเดือนรอมฎอนการจ่ายซะกาตปีหนึ่งนะครบรอบปีก็1 ครั้งแล้วก็เจาะจงสำหรับคนที่มีทรัพย์สินถึงนิศอบถึงพิกัดถึงกำหนดและในทรัพย์สินของเขาที่ถึงนิศอบเนี่ยจ่าย2.5%นะอัลลอฮฺตะอาลากำหนดการทำฮัจญ์นะครั้งหนึ่งในชีวิตสำหรับคนที่มีความสามารถมีทรัพย์สินมีความสามารถจะเดินทางไปได้ครั้งหนึ่งในชีวิตแต่สำหรับการซิกรุล่ะอัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้ว่าให้ปฏิบัติอย่างมากมายคำว่ามากมายก็คือปฏิบัติได้ทุกๆเวลาซิกรุได้ตลอดเวลาแต่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดีอย่างหนึ่งของมนุษย์ที่ว่าอะไรที่ทำง่ายน่ะส่วนมากมนุษย์จะหลงลืมแล้วก็ละเลยอะไรที่ง่ายมนุษย์มักจะหลงลืมและละเลยเราจะเห็นได้ว่าแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยเราหลงลืมและเราละเลยกับการซิกรุไม่ค่อยให้ความสำคัญไม่ค่อยจะรักษาทั้งที่ในการปฏิบัติของเรามีการตะลีมเรามีกัชเรามีการออกแนวทางของอัลลอฮ์เช่นเดียวกันในอามัลเหล่านั้นมีการซิกรุด้วยเราให้ความสำคัญกับกัชเช่นใดเราก็ต้องให้ความสำคัญกับการซิกรุเช่นกันเราให้ความสำคัญกับอามัลอื่นๆเช่นใดเราก็ต้องให้ความสำคัญกับการซิกรุเช่นนั้นนะและการซิกรุเนี่ยไม่ได้เจาะจงนะคือได้หลายรูปแบบการซิกรุการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จะเดินไปไหนจะไปทางไหนแทนที่เราจะอยู่นิ่งอยู่เฉยๆไม่กล่าวอะไรเลยกับการที่เรากล่าวซิกรุซึ่งทำได้ง่ายสามารถกล่าวได้ตลอดนะแล้วก็ดุอามัสนูนต่างๆในโอกาสต่างๆนั่นก็เป็นการซิกรุก่อนจะรับประทานอาหารมีดุอากล่าวนามของอัลลอฮ์มีดุอาบิสมิลลาฮิวะอะลาบารอกะติลละนะอิ่มแล้วมีดุอาเรากล่าวดุอานะซึ่งดุอานั้นที่กล่าวหลังรับประทานอาหารอัลลอฮ์ตะอาลาอภัยบาปความผิดต่างๆที่ผ่านมาดังนั้นผลสะท้อนของการซิกรุเป็นสาเหตุทำให้อัลลอฮฺตะอาลาอภัยในความผิดต่างๆที่ผ่านมาอัลลอฮฺตะอาลาต้องการที่จะเมตตาต้องการที่ประทานความโปรดปรานให้กับบ่าวให้การซิกรุมาให้บ่าวได้รำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาการทำอามัลอิบาดะห์ทำความดีต่างๆนี่ก็เป็นการซิกรุนะด้วยเหตุนี้เองพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเป็นสิ่งต่างๆที่เราจะต้องสร้างสิ่งแวดล้อมให้เกิดขึ้นมาเช่นเดียวกันไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับเราจะอยู่ในบ้านกับภรรยากับลูกคนในครอบครัวเราพยายามที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมการซิกรุให้เกิดขึ้นการตะลีมให้เกิดขึ้นในบ้านของเราและขณะที่เราออกในทางของอัลเลาะห์เราให้ความสำคัญกับการซิกรุเรามาที่อิจติมะแห่งนี้เราให้ความสำคัญกับการซิกรุเวลาของเราแทนที่จะปล่อยผ่านไปในสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์เราซิกรุให้ความสำคัญกับซิกรุเช้า300เย็น300ตัสบีฮาตศอลาวาตท่านให้กับท่านนบีการกล่าวอิสติฆฟารซึ่งท่านเชคมอลานาอินยาสเราะห์มะตุลลอฮิอะลัยฮิได้กล่าวว่าผู้ใดที่เขาให้ความสำคัญกับซิกรุเช้า300เย็น300เป็นอิสติกอมะห์มีมารยาทมีอาดับมีน้ำละหมาด
หันหน้าไปทางกิบละนะซิกเก็ตด้วยกับมีตะวัจยุจริงๆนะครับ300เช้า300อย่างที่เขารักษาเป็นอิสติกอมะห์จริงๆเนี่ยเป็นระยะเวลา3 ปีติดต่อกันเขาจะยังไม่ตายจนกว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะให้คนคนนั้นเป็นวะลียุลลอฮ์อัลลอฮฺจะให้บุคคลนั้นเป็นคนรักของพระองค์แต่ต้องรักษาจริงๆให้ความสำคัญอิสติกอมะห์จริงๆโดยเหตุนี้พี่น้องทั้งหลายขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราคนหนึ่งอยู่ในมวลหมู่ผู้ซากิรินผู้รำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาอย่างมากมายด้วยเถิดอามีนนะและหลังจากนี้พี่น้องทั้งหลายนะครับเหลือระยะเวลาอีกไม่นานจะถึงเวลาละหมาดมักริบถ้าพี่น้องท่านใดที่มีน้ำละหมาดอยู่แล้วนะครับเรานั่งอยู่กับที่พยายามซิกเก็ตให้ครบ300นะตัสบีฮ์กล่าวตัสบีฮ์ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร100 ครั้งกล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบี100 ครั้งอิสติฆฟาร์100 ครั้งสำหรับพี่น้องที่จำเป็นจะต้องไปทำน้ำละหมาดไปเข้าห้องน้ำก็รีบไปทำธุระส่วนตัวให้เสร็จแล้วรีบกลับมาและใช้เวลาของเราในช่วงนี้นะครับกับการซิกเก็ตรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตะวัจยุห์ในการซิกเก็ตของเราและตั้งใจว่าเราจะสร้างสิ่งแวดล้อมอันนี้เราจะรักษาอามันการ